อยู่ในความจำกัดที่เราทั้งหลายเองไม่สามารถรู้ได้ว่าความจำกัดนี้จะคลี่คลายหรือดีขึ้นอย่างไรแบบไหนเมื่อไหร่แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นก็คือว่าเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนยังคงนั่งลงอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อให้สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ได้ดีขึ้นได้คลายลงเหตุเพราะว่าเราทั้งหลายเชื่อมั่นว่าพระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงกระทำทุกสิ่งและพระองค์ทรงควบคุมทุกสิ่งอยู่นั้นพี่น้องครับเมื่อเป็นอย่างนั้นทำให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นจึงเต็มไปด้วยความหวังเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและรู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยท่ามกลางความยากลำบากท่ามกลางความจำกัดและด้วยนี้เองเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเราจึงมั่นอกมั่นใจว่าพระเจ้าได้รับรองสิ่งที่เราทำด้วยท่าทีด้วยหัวใจที่ถูกต้องและเช้านี้ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรให้เราทั้งหลายได้รับพระเมตตาได้รับพระพรจากพระเจ้าสิ้นทุกคนที่มีท่าทีหัวข้อในเช้านี้ให้เราเติบโตสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์นี่คือหัวข้อให้เราเติบโตสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์และพี่น้องมีพระคัมภีร์เปิดไปในเอเฟซัสบทที่4เอเฟซัสบทที่4แน่นอนเมื่อสักครู่นี้เราได้อ่านตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่16แต่เนื้อความและรายละเอียดที่เราจะดูด้วยกันเป็นพิเศษจะปรากฏอยู่ในตั้งแต่ข้อ11เรื่อยไปจนถึงข้อที่16บนหัวข้อที่พูดถึงว่าให้เราเติบโตสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์และที่จริงแล้วประโยคนี้มาจากพระคัมภีร์ในเอเฟซัสบทที่4ข้อ13ซึ่งเราจะด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าพระคัมภีร์ตรงนั้นกล่าวว่าจนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าจนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์นี่คือเนื้อความที่ปรากฏและจากเนื้อความเองผมได้นำมาเป็นหัวข้อสำหรับเช้านี้คือให้เราทั้งหลายให้เราเติบโตสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์ก่อนอื่นเลยเราต้องทำความเข้าใจด้วยกันก่อนครับพี่น้องว่าการเจริญเติบโตเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการการเจริญเติบโตเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการเพราะว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าเราเองก็มีความคาดหวังจากพระเจ้าในหลากหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวเราดูในมุมของเราที่มีต่อพระเจ้าก่อนเมื่อเราติดตามพระเจ้าเราก็คาดหวังว่าเราจะได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าเราคาดหวังว่าเราจะได้รับความก็เรียกว่าการอวยพรจากพระเจ้าเราคาดหวังว่าบางสิ่งบางอย่างพระเจ้าจะทรงเตรียมไว้สำหรับชีวิตเราบางคนคาดหวังว่าพระเจ้าจะอวยพรให้สำเร็จในการดำเนินชีวิตในทุกๆด้านประสบความสำเร็จในอาชีพการงานประสบความสำเร็จในธุรกิจการค้าประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวหรือแม้กระทั่งในทุกๆด้านพูดง่ายๆว่าเราทั้งหลายทุกคนมีความคาดหวังจากพระเจ้าว่าชีวิตของเราเมื่อติดตามพระเจ้าแล้วนั้นจะดีขึ้นเติบโตขึ้นสูงขึ้นเราคิดอย่างนั้นและแน่นอนนั้นนั่นเป็นความคาดหวังของเราทั้งหลายที่มีต่อพระเจ้าไม่ว่าใครก็ตามแต่บ่อยครั้งพี่น้องครับเราลืมความจริงอีกด้านหนึ่งเราลืมที่จะนึกลืมที่จะคิดถึงว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าหลักในด้านของพระองค์คาดหวังอะไรจากชีวิตของเราบ้างในด้านของเรานั้นมีมากมายที่เราคาดหวังที่เราอยากจะประสบความสำเร็จที่เราจะเจริญเติบโตในแต่ละด้านของชีวิตแต่บางทีเราลืมนึกอีกด้านหนึ่งคือในด้านของพระเจ้าว่าแล้วพระองค์ล่ะพระองค์คาดหวังอะไรจากชีวิตของเราบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรากำลังดำเนินอยู่ภายใต้คริสตจักรของพระเจ้าศิษยาภิบาลทุกคนหมายรวมถึงผมด้วยเราทุกคนปรารถนาที่จะเห็นคริสตจักรของพระเจ้าที่เราทั้งหลายรับผิดชอบนั้นเจริญเติบโตขึ้นและบางคนใช้คำว่าบางคน
ได้นิยามของคำว่าเติบโตไว้เพียงแค่อะไรครับไว้เพียงแค่การที่คริสตจักรมีคนมาร่วมนมัสการเยอะๆบางคนได้นิยามการเติบโตไว้แค่เรื่องนั้นและถึงแม้ว่านั่นจะเป็นความต้องการของเราทุกคนที่ทำคริสตจักรและรวมถึงผมด้วยเช่นกันแต่พี่น้องเรายังต้องคิดถึงความจริงอีกด้านหนึ่งที่เราจะต้องไม่ลืมเป็นความจริงที่สำคัญยิ่งกว่านั่นคือการเจริญเติบโตในด้านที่เรียกว่าคุณภาพพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราเติบโตเพียงแค่ในด้านของปริมาณแบบที่หลายคนให้ความนิยามแบบที่หลายคริสตจักรต้องการเพียงแค่นั้นแต่พระองค์ประสงค์ให้เราทั้งหลายเจริญเติบโตขึ้นในด้านคุณภาพของการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ด้วยยกตัวอย่างผมเป็นเหมือนพ่อแม่ทั่วไปที่อยากเห็นลูกเติบโตขึ้นพี่น้องผมมีลูกอายุที่อีกไม่กี่เดือนจะครบ3 ขวบผมก็คาดหวังว่าลูกของผมจะมีการพัฒนาการที่ดีในทุกๆด้านและเติบโตขึ้นในทุกๆด้านเช่นเดียวกันถ้าเราจะไม่ลืมเราทั้งหลายได้รับสิทธิพิเศษจากพระเจ้าพระองค์ประทานสิทธิพิเศษให้เราเป็นลูกของพระองค์ในหนังสือยอห์นบทที่1 ข้อ 12ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเตือนสติกันอีกนิดเพื่อเราจะไม่ลืมว่าเราอยู่ในบทบาทใดต่อพระเจ้าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ยอห์นบทที่1 ข้อ 12ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้ามีอีกหลายข้อที่ยืนยันแบบนี้เราอยู่ในสิทธิพิเศษดังนั้นพระเจ้าให้เกียรติเราพระองค์ให้เรามีสิทธิพิเศษในการเป็นลูกและพระเจ้าอยู่ในสถานะของพระบิดาอับบาหรือพระบิดาหรือพระพานั่นด้วยนี่เองพระองค์ก็ทรงคาดหวังจากชีวิตของเราพระองค์จึงปรารถนาที่จะให้เราเจริญเติบโตขึ้นในด้านของคุณภาพเติบโตขึ้นในด้านของร่างกายสติปัญญาอารมณ์ความรู้สึกสังคมศีลธรรมทุกด้านและพระเจ้าก็ทรงมีวิธีการที่จะสนับสนุนเราให้เติบโตให้ได้รับการก้าวหน้าให้ได้รับการพัฒนาขึ้นในชีวิตฝ่ายวิญญาณพี่น้องพระเจ้าไม่ได้ประสงค์หรือต้องการที่จะให้เราเป็นเด็กตลอดไปดังนั้นไม่ว่าใครก็ตามหมายรวมถึงทุกคนที่อยู่ในบทบาทหน้าที่แม้ว่าอยู่ในบทบาทเดียวกับผมคือศิษย์บิบัติเราต้องมีเป้าหมายร่วมกันว่าเราจะต้องพัฒนาชีวิตของเราเติบโตขึ้นเพื่อเราเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านของปริมาณและคุณภาพพี่น้องที่มีต่อคริสตจักรของพระเจ้าจนไปถึงความไพบูรย์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าหรือความสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์เจ้าและแน่นอนครับเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าพระเจ้าคาดหวังอะไรจากชีวิตของเราจะรู้ได้ก็โดยจากพระคำของพระเจ้าพระคริสตธรรมเราแวะไปดูด้วยกันในฮีบรูบทที่6 ข้อที่ 1เหตุฉะนั้นขอให้เราผ่านหลักธรรมเบื้องต้นแห่งคริสตศาสนาไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ไม่วางรากฐานซ้ำอีกคือเรื่องการกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตายเรื่องความเชื่อในพระเจ้าเอเฟซัสบทที่1 ข้อที่ 28ขอโทษโคโลสีบทที่1 ข้อ 28พระองค์นั่นแหละเราประกาศอยู่โดยเตือนสติทุกคนและสั่งสอนทุกคนให้มีสติปัญญาทุกอย่างเพื่อจะได้ถวายทุกคนให้เป็นผู้ใหญ่แล้วในพระคริสต์เอเฟซัสบทที่4 ข้อ 13เป็นพระคัมภีร์หลักของเราจนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าจนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือเต็มถึงขนาดความไพบูรย์ของพระคริสต์ให้เราสังเกตดูครับพี่น้องพระคำของพระเจ้าเหล่านี้ได้พูดถึงความคาดหวังของพระเจ้าแบบที่ไม่ต้องตีความเลยคือพระปรารถนาให้เราเจริญเติบโตขึ้นไปถึงจุดที่สมบูรณ์จริงๆคือการที่เราจะเป็นเหมือนกับพระองค์เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์ดังนั้นเราสรุปได้เลยว่าพระเจ้าคาดหวังว่าชีวิตของเราทั้งหลายที่ติดตามพระองค์จะเจริญเติบโตขึ้นจากชีวิตของเราทุกคนในการติดตามพระองค์เราจะเจริญเติบโตขึ้นนั้นพี่น้องหัวข้อในเช้านี้จะพูดว่าให้เราเติบโตไปสู่ความไพบูรย์ของพระคริสต์เราจะดูด้วยกันอย่างน้อย3 ประการประการที่ 1ทำไมเราต้องเติบโตไปสู่ความไพบูรย์ของพระเยซูคริสต์เจ้าประการแรกเพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปสิ่งที่ต้องกันข้ามกับการเป็นผู้ใหญ่คือการเป็นเด็กและนั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าป
รารถนาและคาดหวังว่าชีวิตของเราจะเติบโตขึ้นเพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปและนั่นเป็นเหตุผลที่เราจะต้องเติบโตไปสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์หรือการเป็นผู้ใหญ่ในพระองค์ก็เพื่อที่เราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปในข้อที่14ของเอเฟซัสบทที่4อ่านดูครับเพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปซัดมาหันไปให้มาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอนทุกอย่างและด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามใบฉลาดอันเป็นการล่อลวงพี่น้องพระคำพระเจ้านี้ยืนยันชัดเจนให้เราไปสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะมีหลายคนที่ล่อลวงเรามีวาจาที่ล่อลวงเรามีถ้อยคำมีคำสอนที่ล่อลวงเรามีเล่ห์กลที่ล่อลวงเรามีอุบายอันเป็นสิ่งที่ฉลาดเพื่ออะไรครับเพื่อจะหลอกล่อคนทั้งหลายที่ยังเป็นเด็กอยู่ให้คล้อยตามหลงไปนั่นเราจึงจำเป็นต้องเติบโตไปจนถึงจุดที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบเดียวกับพระเยซูคริสต์คือเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะไม่ถูกหลอกเด็กแย่ๆเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ครับพี่น้องบางครั้งสิ่งที่เขาได้ยินได้ฟังนั้นเขาแยกแยะและคิดไม่ได้จริงหรือถูกผิดอย่างไรเขาไม่รู้พูดอะไรก็เชื่อหมดเด็กนี่ถูกหลอกง่ายมากผมที่มีลูกผมหลอกลูกประจำหลอกให้ทำที่ดีอย่าเข้าใจผิดเพราะอะไรบางครั้งรู้สึกว่ากวนมากเลยแบบนี้ต้องหาวิธีการให้สงบลงนะครับถ้าเด็กไม่รู้หรอกว่าเราพูดจริงพูดเล่นเขาไม่รู้เขาวินิจฉัยเขาแยกแยะไม่ได้เขาเป็นเด็กใสซื่อบริสุทธิ์นะพี่น้องเรื่องเมื่อเราพูดอะไรเขาเชื่อทั้งหมดนะพี่น้องนั่นเมื่อเราดูจากพระคำของพระเจ้าในข้อที่11จนถึง12เราจะเห็นว่าการเจริญเติบโตเนี่ยพี่น้องมีเรื่องของกระบวนการมีเรื่องของระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าในข้อ11 12บอกว่าอะไรของประทานก็ของพระองค์คือให้บางคนเป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้วิจารณ์บางคนเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐบางคนเป็นศิบาลและอาจารย์เพื่อเตรียมทำมิกชนให้เป็นคนที่จะรับใช้เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้นเมื่อเราดูจากพระคัมภีร์ของเหล่านี้เราจะพบว่าของประทานทั้งหมดที่ถูกกล่าวถึงนั้นพี่น้องก็เพื่อเตรียมสาวกหรือธรรมิกชนของพระเจ้าให้พร้อมสำหรับการรับใช้และเพื่อเสริมสร้างพระกายเจริญขึ้นพัฒนาไปจนถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและเราดูพระคำในข้อ13ที่เรารู้ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการก็บอกกับเราจนกว่านั่นแปลว่ามันมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องของการพัฒนาไปเรื่อยๆจนกว่าอะไรจนกว่าเราจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อก่อนและในความรู้ถึงพระบุตรในความรู้ในความเข้าใจถึงองค์พระเยซูคริสต์อย่างตรงไปตรงมาอย่างชัดแจ้งอย่างชัดเจนจนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์หมายความว่าจนกว่าเราจะเป็นเหมือนกับพระองค์นั่นหมายความอะไรมันเป็นเรื่องของระยะเวลาเป็นเรื่องของกระบวนการเป็นเรื่องของการพัฒนาการไปเป็นลำดับขั้นตอนพี่น้องในที่สุดก็เพื่อเราทั้งหลายจะเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์พระเจ้าต้องการให้เราทั้งหลายทุกคนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์พี่น้องและเมื่อเป็นอย่างนี้ปัญหาของเราคืออะไรปัญหาของเราคือเราไม่เข้าใจว่าความเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ดูจากอะไรความเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ไม่ได้วัดกันที่ระยะเวลาของการมาเชื่อพระเยซูไม่ใช่ไม่ได้วัดกันว่าคนนั้นมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งแน่นอนนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถมองได้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดไม่ได้บอกว่าคนนั้นมีความรับผิดชอบแล้วหมายถึงเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ไม่ใช่หรือใบประกาศนียบัตรต่างๆที่เราร่ำเรียนมานั่นก็ไม่จริงแต่แน่นอนนั้นใช่ด้วยแต่มันไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบนั้นทั้งหมดเราควรจะรู้ว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าชีวิตคริสเตียนที่เป็นปกติพี่น้องมันคือชีวิตคริสเตียนที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นในทุกๆวันและเมื่อไรก็ตามที่บางคนไม่ได้เป็นอย่างนั้นนั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าต้องการและการที่เราไม่ได้เจริญเติบโตขึ้นทุกๆวันนั้น
นั่นแหละกำลังบอกว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรานั้นมีปัญหาหรือไม่ปกติเราต้องหาให้ได้ว่าอะไรคือปัญหาอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นอย่างนั้นบางคนแม้เชื่อพระเจ้ามานานแล้วยังขาดความเข้าใจในเรื่องของความเชื่ออย่างถูกต้องขาดความเข้าใจในเรื่องของพระบุตรในเรื่องของพระเยซูคริสต์อย่างถูกต้องยังคงมีคำถามแปลกๆยังคงเรียนวนเวียนอยู่กับคำถามชีวิตพื้นฐานแม้ติดตามพระเจ้ามานานแล้วพี่น้องซึ่งในความเป็นจริงแล้วเมื่อเราติดตามพระเจ้ามานานแล้วชีวิตของเราควรจะหนักแน่นมั่นคงขึ้นชีวิตของเราในฝ่ายจิตวิญญาณควรจะสูงขึ้นชีวิตของเรานั้นควรจะควบคุมตัวเองได้มากขึ้นทางด้านอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างพี่น้องที่รักทั้งหลายชีวิตของเราควรจะเป็นพระพรของพระเจ้าได้มากขึ้นและที่สำคัญชีวิตของเราควรจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าและบอกเล่าถึงเรื่องราวของพระเจ้าได้อย่างชัดเจนตรงประเด็นมากขึ้นแต่น่าประหลาดใจนะครับในสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้กลับไม่เกิดขึ้นในชีวิตของใครหลายๆคนแม้ว่าติดตามพระเจ้ามานานแล้วบางคนยังแสดงท่าทีแบบเด็กเมื่อไม่ได้ดังใจไม่ได้รับการตอบสนองยังมีอารมณ์แบบเด็กแล้วก็เริ่มแสดงท่าทีอารมณ์ของความไม่พอใจออกมาพี่น้องที่หลายยังคงทำทุกอย่างด้วยอารมณ์ในแบบที่ต้องการบางคนน่ะยังคงพ่ายแพ้ต่อการทดลองและการล่อลงใจในแบบที่ง่ายๆในเรื่องของเนื้อหนังในเรื่องของกิเลสตัณหาในเรื่องของปากในเรื่องของท้องพี่น้องขาดการควบคุมตัวเองยับยั้งชั่งใจไม่ได้และที่สำคัญไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นยังคงให้ใจเป็นศูนย์กลางพระเจ้าไม่ได้เป็นศูนย์กลางในชีวิตของคนเหล่านั้นแต่กลับทำในสิ่งที่ต้องการพี่น้องที่หลายตัดสินใจในแบบที่ต้องการหลายคนติดตามพระเจ้ามานานแล้วยังดำเนินชีวิตแบบนี้คำถามคือวันนี้เราเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กคนที่เป็นผู้ใหญ่คนจะนำตัวเองเข้าไปอยู่ในกระบวนการที่พัฒนาชีวิตของเขาเขาจะนำตัวเองไปสู่การเจริญเติบโตในพระเยซูเจ้าในเรื่องราวตรงนี้เราเห็นชัดจากพระคัมภีร์พี่น้องในกิจการบทที่2 42 ถึง 47เราดูสิครับอ่านด้วยกันขอทั้งหลายได้คำคำเม่นฟังคำสอนของเจ้าพวกอาทูตและร่วมสามัคคีธรรมทั้งคำคำเม่นในการอัครบังและอธิษฐานเขามีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคนและพวกอาทูตทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญหลายประการบรรดาผู้ที่เชื่อถือนั้นก็อยู่พร้อมกันหน้าที่แห่งเดียวและทรัพย์สินของเขาเหล่านั้นเขาเอามารวมเป็นของกลางเขาจึงได้ขายที่ดินและทรัพย์สินของมาแบ่งให้แก่คนทั้งปวงตามซึ่งทุกคนต้องการเขาได้ร่วมใจกันไปในพระวิหารแพ็กขนมปังตามบ้านของเขาร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและใจกว้างทุกวันด้วยใบ47พระเจ้าและคนทั้งปวงก็ชอบใจฝ่ายพระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดให้คนทั้งหลายสิ่งมันจะรอดมาเข้ากับพวกสาวกทุกวันพี่น้องหลายคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่พร้อมที่จะพัฒนาชีวิตไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่คนที่อยู่ในกระบวนการพัฒนาและเสริมสร้างชีวิตไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่พี่น้องเขาจะนำตัวเองเข้าไปอยู่ในกระบวนการเหล่านี้นั่นคืออะไรดูสิครับพวกเขาอะไรฟังคำสอนตั้งใจพวกเขาคำว่าคำแม่นเขาอะไรก็รวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาคริสตจักรมาชุมชนมาอยู่กันตามบ้านสามัคคีธรรมเขาเต็มไปด้วยการรับใช้เต็มไปด้วยการให้คนเดินกับพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักนี่คือกระบวนการที่ทำให้คนนั้นเติบโตขึ้นไปสู่ความสมบูรณ์ในพระเยซูเจ้าเข้ามาอยู่ในชุมชนของพระเจ้าไม่ใช่นำตัวเองออกไปเข้ามาอยู่ในสามัคคีธรรมเข้ามาอยู่ในชุมชนที่คุยกันเรื่องของพระคำเข้ามาอยู่ในชุมชนที่เต็มไปด้วยความรักความห่วงใยความแบ่งปันการให้พี่น้องหลายนี่คือกระบวนการนี่คือสิ่งที่จะช่วยเราทั้งหลายได้เจริญเติบโตขึ้นไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูเจ้าและนี่คือหนึ่งในหลายๆกระบวนการเพื่ออะไรเพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปพระคัมภีร์พูดอย่างนั้นกลับมาที่คำถามเดิมวันนี้เราเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ตอบตัวเองประการที่2ให้เราเติบโตไปสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์ประการที่2เพื่อการดำเนินชีวิตที่ตอบสนองต่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะเพื่อเราจะตอบสนองเพื่อเราจะดำเนินชีวิตและตอบสนองต่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะของเรา
ตอบสนองพระองค์ดูดีๆข้อ15บอกว่าอะไรแต่ให้เรายึดความจริงด้วยใจรักเพื่อจะจำเริญขึ้นทุกอย่างสู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะคือพระคริสต์พี่น้องครับถ้าที่จริงแล้วจุดประสงค์ของการสร้างสาวกก็คือว่าเพื่อที่จะให้เราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อนั้นมีชีวิตเหมือนกับพระเยซูคริสต์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นต้นแบบของชีวิตพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราเป็นแบบเดียวกับพระเยซูเจ้าตั้งแต่วินาทีแรกที่เรามาเชื่อในพระองค์เราอยู่ในกระบวนการของการสร้างชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ของพระเจ้าได้เริ่มต้นขึ้นในชีวิตของเราและพระเจ้าทรงใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราเพื่อที่เราจะร่วมมือกับพระวิญญาณหน้าที่ของพระวิญญาณนอกจากจะยืนยันความรอดแล้วพี่น้องหน้าที่ของพระวิญญาณคืออะไรครับคือเป็นผู้ที่นำเราในการดำเนินชีวิตและพระองค์มีหน้าที่ขัดเกลาชีวิตของเราชำระชีวิตของเราเพื่ออะไรครับเพื่อจะเอาสิ่งที่ไม่ประสงค์และปรารถนาออกไปจากชีวิตของเราจำได้ไหมล่ะครับในหนังสือยอห์นบทที่15ข้อ2บอกว่าอะไรแขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผลพระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสียและแขนงทุกแขนงที่ออกผลพระองค์ก็ทรงลิดเพื่อให้ออกผลมากขึ้นนี่คือกระบวนการของพระเจ้าและโดยพระยาบริสุทธิ์พระองค์ได้ช่วยเราพี่น้องและอะไรอีกใน2 โครินธ์บทที่5ข้อ17พระคำของพระเจ้าได้ยืนยันว่าพระวิญญาณของพระเจ้าได้ทำงานอะไรอยู่ในชีวิตของเราเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ลงไปนี่ในกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งหมดเพราะว่าชีวิตเราอยู่ในกระบวนการของการสร้างชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่มีพระเจ้าเป็นต้นแบบเราสวมสภาพใหม่สวมจิตวิญญาณใหม่เพื่อเราจะดำเนินชีวิตไปถึงจุดที่พระเจ้าทรงเป็นตัวอย่างและนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการเพื่ออะไรครับเพื่อเมื่อเราไปถึงจุดนั้นเราจะสามารถตอบสนองต่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะได้ยิ่งไปกว่านั้นเรารู้ว่าพระเจ้าของพระเจ้าเป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงใช้เพื่อเราทั้งหลายได้รับการพัฒนาชีวิตได้รับการขัดเกลาชีวิตเพราะว่าพระเจ้าของพระเจ้าเป็นเหมือนคู่มือให้กับเราในการดำเนินชีวิตจำได้ไหมครับไม่อยากพูดเรื่องนี้เท่าไหร่จำได้ไหมครับพี่น้องหลายท่านเข้าไปฟังเมื่อผมถูกเชิญไปบรรยายสิ่งแรกที่ผมพูดคือเราทั้งหลายเป็นคริสเตียนดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าผมยืนยันแบบนั้นไม่ใช่อย่างอื่นแต่เราดำเนินชีวิตตามพระคิดธรรมคัมภีร์พระคิดธรรมคัมภีร์ว่าอะไรเราว่าอย่างนั้นพระคิดธรรมคัมภีร์ให้เราทำอะไรเราทำอย่างนั้นห้ามอะไรเราก็ไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่านั่นคือมาตรฐานสูงสุดนั่นคือคู่มือในการดำเนินชีวิตและมีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอยู่ที่นั่นนำการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้ามาสู่ชีวิตของเราพี่น้องพระคำของพระเจ้าเป็นเหมือนลมหายใจของพระเจ้าทุกสิ่งที่ลมหายใจของพระเจ้าเข้าไปสิ่งนั้นจะมีชีวิตจำได้ไหมครับในเอเสเคียลเมื่อเต็มไปด้วยภูเขาก็ดูแห้งเมื่อลมหายใจของพระเจ้าเข้าไปมีชีวิตเกิดขึ้นและพระคำของพระเจ้านั้นคือลมหายใจของพระเจ้าคือฤทธิ์เดชของพระเจ้าพี่น้องชีวิตของเรารับการเปลี่ยนแปลงพี่น้องเราจึงจะเป็นที่จะต้องอ่านใคร่ครวญและศึกษาพระคำของพระเจ้าสดุดีบทที่1ข้อที่1-3บอกว่าอะไรอ่านดูสิครับความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนธรรมหรือยืนอยู่ในทางของคนบาปหรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเย้ยเย้ยแต่ความเป็นยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าเขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนเขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้งการทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้นเห็นไหมครับความสุขของเราอยู่ที่ไหนความสุขของเราอยู่ที่พระธรรมของพระเจ้าเราภาวนาพระคำของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนและเมื่อเป็นอย่างนั้นหมายความว่าพระคำของพระเจ้านั้นเป็นฤทธิ์เดชอำนาจของเจ้าที่ฝัดลั่นขัดเกลาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและในที่สุดเราเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำเกิดผลตามฤดูกาลใบก็ไม่เหี่ยวแห้งการทุกอย่างที่เรากระทำนั้นเจริญขึ้นเพราะว่าเราตอบสนองต่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะพี่น้องที่รักบางครั้งพระเจ้าใช้คนมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชีวิตของเราแล้วพี่น้องคืออะไรครับบางครั้งคนนั้นก็มีถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อที่จะหนุนใจเราเพื่อจะเตือนสติเราแต่บางครั้งพระเจ้าก็ใช้คนเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นบทเรียนในชีวิตของเราเพื่ออะไรครับเพื่อจะทำให้เราเองพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นเมื่อเจอกับคนนี้เพื่อทำให้เราเองอธิษฐานมากขึ้นเมื่อเจอคนแบบนี้เมื่อทำให้เราเองสงบและนิ่งขึ้นเมื่อเจอคนลักษณะประเภทนี้มันมีทั้งสองด้านที่ช่วย
หนุนใจให้กำลังใจและอีกด้านหนึ่งคือช่วยให้เราเองอยู่กับคนแบบนี้และต้องพึ่งพระเจ้ามากขึ้นเพื่อเราจะเป็นคนที่เติบโตขึ้นฝึกความอดทนให้กับเราพี่น้องพระเจ้ามีกระบวนการมากมายที่จะพัฒนาชีวิตของเราและพระเจ้าของพระเจ้ายืนยันกับเราบางครั้งพระเจ้าก็ใช้การทดลองด้วยในการพัฒนาชีวิตของเราให้เติบโตไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่บางสถานการณ์ต่างๆที่ยุ่งยากพี่น้องมันคือโอกาสที่เราจะได้พึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นในชีวิตมันเป็นโอกาสที่เราจะได้เห็นและมีประสบการณ์กับฤทธิ์อำนาจฤทธิ์เดชของพระเจ้าในยากบทที่ 1จำได้ไหมครับข้อที่2 ถึง 4บอกว่าอะไรอ่านดูครับจงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงและจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลยเห็นไหมครับเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากจงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงและไปถึงความสมบูรณ์เห็นไหมครับพี่น้องนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่ามีกระบวนการมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราในการสร้างชีวิตของเราเพื่อเราทั้งหลายที่เป็นคนของพระเจ้าในคริสตจักรจะได้เจริญเติบโตขึ้นไปถึงจุดที่เรียกว่าจุดที่เราจะเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์ด้วยชีวิตของเราเองและนี่คือผลที่เราต้องเติบโตไปสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์เพราะอะไรเพราะเมื่อเราเป็นอย่างนั้นเมื่อเราเป็นอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะไม่ตอบสนองต่อพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะไม่จดจ่ออยู่ที่พระองค์มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ครับที่พระองค์จะไม่เป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรามันเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเราจะดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมอย่างถูกต้องอย่างถวายเกียรติสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะไม่ขึ้นกับอารมณ์ความรู้สึกแต่มันขึ้นกับความจริงที่ปรากฏอยู่ในชีวิตของเราผ่านทางสิ่งที่เราได้เรียนจากพระองค์จะไม่ขึ้นกับความต้องการของเราแต่ขึ้นอยู่กับว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไรในชีวิตของเรามันจะขึ้นแบบนั้นและนั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องเติบโตไปสู่ความสมบูรณ์ในชีวิตเพื่อเราจะตอบสนองต่อพระองค์ผู้ทรงเป็นศีรษะประการสุดท้ายประการที่ 3ให้เราเติบโตไปสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์เพื่อที่เราทั้งหลายจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอย่างเหมาะสมดูข้อ 16คือเนื่องจากพระองค์นั้นร่างกายทั้งสิ้นที่ติดต่อสนิทและประสานกันโดยทุกๆข้อต่อที่ทรงประทานได้จำเริญเติบโตขึ้นด้วยความรักเมื่ออวัยวะทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมแล้วเอเฟซัสบทที่2ข้อ 21ในพระองค์นั้นทุกส่วนของโครงร่างต่อกันสนิทและเจริญขึ้นเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า1โครินธ์บท12ข้อ 27ฝ่ายท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะของพระกายนั้นพี่น้องจากพระคำเหล่านี้ที่เป็นตัวอย่างช่วยเราทั้งหลายเข้าใจชัดเจนว่าเราทุกคนทั้งหลายล้วนและต่างก็เป็นอวัยวะในพระกายของพระคริสต์พระองค์ทรงเป็นศีรษะเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายและเงื่อนไขที่สำคัญที่จะนำไปสู่การเจริญเติบโตของร่างกายคือการเชื่อมต่อของข้อต่อต่างๆในร่างกายที่ต้องติดต่อกันสนิทและทำงานของตัวเองตามความเหมาะสมและในภาพเดียวกันนี้เมื่อเราคิดถึงการอยู่ร่วมกันในคริสตจักรคือชุมชนของพระเจ้าไปแล้วพระเจ้าก็มีพระประสงค์ที่จะให้พระกายของพระองค์เจริญเติบโตขึ้นด้วยความรักทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนั้นสุดท้ายแล้วเป้าหมายก็คือว่าเพื่อที่คริสตจักรของพระเจ้าจะถูกเสริมสร้างขึ้นในความรักซึ่งกันและกันและนี่คือเป้าหมายโดยรวมที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานของประทานต่างๆไว้ในการที่จะรับใช้พระเจ้าที่ทรงประทานให้แก่คริสตจักรเพื่อจะเสริมสร้างพระกายนี้ให้เจริญเติบโตขึ้นโดยความรักของพระเจ้าและนำไปสู่การมีชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกันในทุกๆด้านและหมายรวมถึงการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและพี่น้องคิดดูครับคิดดูแน่นอนทีเดียวต้องการกันอยู่ร่วมกันถ้าเราเติบโตในแบบที่แตกต่างกันในแบบที่ไม่เหมือนกันในแบบที่ห่างกันเราไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อพระกายของพระเจ้าเข้าด้วยกันได้เพราะอะไรครับเพราะต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดต่างความเข้าใจแต่ละคนก็เข้าใจคนละอย่างทำให้งานของพระเจ้าไม่สามารถเคลื่อนไปในแบบที่พระเจ้าต้องการหรือควรจะเป็นได้และนี่คือเหตุผลที่สำคัญ
ที่เราทุกคนจะต้องพัฒนาชีวิตไปสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์หรือการเป็นผู้ใหญ่พี่น้องฝ่ายวิญญาณร่วมกันเพื่ออะไรเพื่อเราจะคุยกันในภาษาเดียวกันในมิติเดียวกันในทุกๆด้านของการอยู่ร่วมกันคนหนึ่งคุยฝ่ายวิญญาณคนหนึ่งคุยแบบเนื้อหนังมันเข้ากันไม่ได้มันเชื่อมต่อกันไม่ได้คนหนึ่งให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางอีกคนหนึ่งเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมันเชื่อมต่อกันไม่ได้คนหนึ่งถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่อีกคนหนึ่งแสวงหาเกียรติมาสู่ตัวเองมันเชื่อมต่อกันไม่ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในงานของพระเจ้าไม่ได้วันนี้พี่น้องเราจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องยกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้สูงขึ้นให้ขึ้นมาอยู่ในลักษณะที่เป็นแบบเดียวกันถ้าจะขาดเหลือกันตัวขอให้มันปริมสักนิดก็พอไม่ต้องแยกเพื่อที่เราจะเชื่อมต่อกันได้ในทุกมิติของคริสตจักรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการร่วมกันปฏิบัติรับใช้พระเจ้าท่ามกลางความจำกัดที่เราทั้งหลายกำลังเผชิญอยู่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่พี่น้องแม้สิ่งนั้นเราไม่ชอบสิ่งนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถนัดแต่พระเจ้าพอพระทัยเรายินดีที่จะทำและรับผิดชอบมันจนกว่าจะสำเร็จพอเราร่วมกันทำงานในฐานะประชากรของพระเจ้าในฐานะคนของพระเจ้าพี่น้องผมดื่มกาแฟตอนเช้าลูกของผมเข้ามาถามป้าดื่มอะไรถามทุกคนผมบอกว่าดื่มกาแฟลูกเขาถามว่าแล้วลียาดื่มได้ไหมลูกผมชื่อโมริยาก็ถามว่าลียาดื่มได้ไหมผมบอกว่ากาแฟลูกดื่มไม่ได้มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ลูกดื่มไม่ได้เขานิ่งเงียบไปสักพักแล้วก็บอกว่าคิดออกนะเขาหันมาป้าลียาโตแล้วกินได้นี่คือเด็กผมบอกคิดไม่ได้มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขานิ่งเงียบหายไปสักพักหันกลับมาป้าลียาโตแล้วดื่มได้ในชีวิตจริงไม่มีอย่างนั้นแป๊บเดียวโตแล้วไม่มีนี่คือเด็กเขาคิดแบบเด็กแต่ในชีวิตของการติดตามพระเจ้ามันมีกระบวนการของการพัฒนาและเสริมสร้างชีวิตซึ่งเราเรียนมาแล้วเมื่อสักครู่ในประการที่สองพี่น้องที่รักทั้งหลายงานของพระเจ้าเป็นเรื่องของความรับผิดชอบอันสูงสุดในชีวิตของเราไม่ใช่งานของเด็กแต่เป็นงานของผู้ใหญ่ทำไมล่ะเราจึงรับใช้พระเจ้าก็เพราะว่าเราเห็นแก่พระคุณเห็นแก่ความรักของพระเจ้าเห็นแก่พระเมตตาที่พระเจ้าทรงมีต่อชีวิตของเราและนั่นเป็นสิ่งที่เรากำลังแสดงออกถึงความรักที่เรามีต่อพระองค์พระเจ้าทรงตั้งเราทั้งหลายเป็นอายวะในพระกายเพื่อให้เราทำหน้าที่ของเราปฏิบัติรับใช้ตามความรู้ตามกำลังความสามารถและตามความจำเป็นที่คริสตจักรทรงมีที่คริสตจักรมีพี่น้องก็มีเปรียบเทียบเรื่องนี้อย่างชัดเจนใน1 โครินธ์บท 12จำได้ใช่ไหมครับเราทั้งหลายล้วนแล้วแต่ก็เป็นอะไรครับเป็นร่างกายขอโทษพระคัมภีร์เปรียบเทียบคริสตจักรเป็นร่างกายแล้วอะไรครับแล้วเราแต่ละคนเป็นอวัยวะในร่างกายนั้นร่างกายเจริญเติบโตได้ก็ต่อเมื่ออวัยวะนั้นทำงานของตัวเองอย่างเหมาะสมและถ้าอวัยวะนั้นเป็นเด็กบ้างอวัยวะนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้างมันจะทำงานเหมาะสมได้อย่างไรมันเหมาะสมไม่ได้มันเชื่อมต่อกันไม่ได้เพราะว่าแขนบางแขนเป็นเด็กแขนบางแขนเป็นผู้ใหญ่ขาบางขาเป็นผู้ใหญ่ขาบางขาเป็นเด็กมันก็ตัวปัดตัวเป๋ไม่มีสมดุลมันไปแบบเชื่อมต่อกันไม่ได้ด้วยนี้เราจึงต้องยกระดับชีวิตเราให้ขึ้นมาในจุดเดียวกันคือเป็นผู้ใหญ่ในคริสตจักรและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในเรื่องของการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าคริสตจักรก็เป็นแบบเดียวกันพี่น้องทั้งหมดที่ผมกล่าวไปก็จะเกิดขึ้นและเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อไอ้ว่าทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมคือทำตามหน้าที่ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดมอบให้เราทั้งหลายทุกคนได้กระทำของประทานในข้อที่11 5 อย่างก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะตีความแต่เรามองว่า5 อย่างก็แล้วกันก็เพื่อว่าไม่ใช่ทำงานแทนทุกคนแต่เพื่อใช้ของประทานเหล่านั้นสร้างทุกคนให้ร่วมกันทำงานร่วมกันรับใช้พระเจ้าถ้าเราจะไม่ลืมพระบิดาเราทุกคนถือว่าเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านั่นพี่น้องที่เราหลายและนี่เป็นเหตุผลสำคัญวันนี้เราต้องโตได้แล้วโตแบบที่เรียกว่าไปสู่ความสมบูรณ์ในพระเจ้าโตแบบที่เรียกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณโตแบบที่ว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราคิดหัวใจของเราสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เรากระทำนั้นมันเป็นลักษณะของคนที่เติบโตแล้วเพื่อเราจะเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน
ในพระกายในอวัยวะในกายนี้เพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อที่เราจะยกพระนามของพระเจ้าขึ้นท่ามกลางกันอยู่ร่วมกันวันนี้ถ้าบางคนยังเป็นเด็กบางคนยังเป็นผู้ใหญ่เราเชื่อมต่อกันไม่ได้มันขัดกันการตัดสินใจของบางคนเป็นการตัดสินใจฝ่ายวิญญาณการตัดสินใจของบางคนเป็นแบบเนื้อหนังบางคนถวายเกียรติบางคนยังเกียรติไม่ได้และนั่นเองเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมคิดถึงหัวข้อนี้คือให้เราทุกคนเติบโตสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูเป็นผู้ใหญ่เต็มที่เต็มขนาดพี่น้องที่รักความยากลำบากเกิดขึ้นและผ่านเข้ามาเด็กผ่านไม่ได้แต่ผู้ใหญ่เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กเพื่อเราจะดำเนินชีวิตที่ตอบสนองต่อพระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นศีรษะของเราตอบสนองต่อพระองค์ในชีวิตของเราในทุกด้านทุกมิติและหมายถึงทุกสถานเพื่อเราจะร่วมกันเป็นน้ำมันใจเดียวกันและรับใช้พระเจ้าตามความเหมาะสมขอพระเจ้าเมตตาพระเจ้าของพระเจ้าจะมาถึงชีวิตของเราในแต่ละคนอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าผู้สูงสุดนี่คือถ้อยคำของพระองค์ที่มาถึงเราทั้งหลายในเช้านี้เราขอน้อมรับไว้และปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงและแก้ไขจนกว่าเราทั้งหลายจะเติบโตเป็นเหมือนพระเยซูเจ้าสิ้นทุกคนขอพระเจ้าสนับสนุนและช่วยชีวิตของเราให้เราได้เรียนรู้และเดินกับตรงอย่างมั่นคงต่อไปอธิษฐานขอบพระคุณในนามพระเยซูคริสต์เอเมนขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมทางคริสตจักรแบปติสต์สงขลาหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับพระพรได้รับคำหนุนใจตลอดจนถึงข้อคิดในการดำเนินชีวิตผ่านทางพระวจนะและคำเทศนานะครับหากพี่น้องที่สนใจอยากจะรู้จักกับพระเจ้าสามารถที่จะติดต่อกับคริสตจักรใกล้บ้านของท่านได้หรือสามารถติดต่อเราได้ที่ Facebook คริสตจักรแบปติสต์สงขลานะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ